ก่อนที่จะคุยเรื่องกฎแห่งกรรมนะคะวันนี้นะคะพี่กุ้งก็มาคุยเรื่องนะคะพวกสิ้นคิดบวกกับความโลภถึงได้คิดที่จะไปเรียนอาชีพที่ลอกเลียนแบบและแอบอ้างสิ้นคิดก็หมายถึงไม่ศึกษาข้อมูลอันไหนจริงอันไหนปลอมบวกกับความโลภที่ตัวเองอยากมีเงินทองชื่อเสียงถึงไปให้เขาหลอกลวงนะคะส่วนพวกที่สอนอาชีพจอมปลอมและลอกเลียนแบบนะคะใช้แค่วาทศิลป์นะคะหลอกลวงผู้อื่นนะคะทั้งที่ไม่มีความรู้ความสามารถนะคะพี่กุ้งอยากบอกนะคะว่ากฎแห่งกรรมและกฎหมายกำลังจัดการคุณอยู่นะคะ